จากทะเลทรายอันแห้งแล้งสู่ยอดเขาอันสูงตระหง่านทวีปอเมริกาใต้เป็นแหล่งกำเนิดของอารยธรรมโบราณที่น่าทึ่งหลายแห่งที่ได้สร้างมรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่าทิ้งร่องรอยแห่งความยิ่งใหญ่ในอดีตไว้ให้เราได้ศึกษาและชื่นชมในปัจจุบันการค้นพบทางโบราณคดีอย่างต่อเนื่องในภูมิภาคนี้ทำให้เราเห็นภาพชีวิตของผู้คนเมื่อหลายพันปีก่อนได้ชัดเจนยิ่งขึ้นเผยให้เห็นความชาญฉลาดและความสร้างสรรค์ที่อยู่เหนือกาลเวลาคลิปนี้เราขออาสาพาทุกคนย้อนรอยอดีตไปสัมผัส8อารยธรรมโบราณในดินแดนอเมริกาใต้ที่ได้วางรากฐานสำคัญให้กับโลกสมัยใหม่กันครับ 1. คาราวซูเปจุดกำเนิดแห่งอารยธรรมอารยธรรมคาราวซูเปหรือที่รู้จักกันในอีกชื่อว่านอร์เตทิโกถือเป็นจุดเริ่มต้นของอารยธรรมในทวีปอเมริกาเมื่อราว 5,000 ปีที่แล้วหรือในช่วงระหว่าง 1,800 ถึง 300 ปีก่อนคริสตกาลชาวคาราวซูเปได้สร้างเมืองขนาดใหญ่ขึ้นบริเวณชายฝั่งตอนเหนือของเปรูโดยมีประชากรอาศัยอยู่ราว 3,000 คนสิ่งที่น่าสนใจคือแม้จะเป็นสังคมขนาดใหญ่แต่กลับไม่พบหลักฐานของสงครามหรือความรุนแรงใดๆความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของชาวคาราวซูเปนั้นน่าทึ่งมากพวกเขาสร้างพีระมิดขนาดใหญ่มีลานสำหรับประกอบพิธีกรรมและระบบชลประทานที่ซับซ้อนทั้งที่ไม่มีการใช้เครื่องปั้นดินเผาหรือเครื่องมือโลหะนอกจากนี้ยังมีระบบบันทึกข้อมูลที่เรียกว่ากีปูด้วยการนำเชือกมาผูกเป็นปมในรูปแบบต่างๆเพื่อเก็บข้อมูลตัวเลขในความหมายที่แตกต่างกันซึ่งเทคโนโลยีนี้ได้รับการสืบทอดและพัฒนาต่อมาจนถึงยุคอินคา 2. ชาวินผู้สร้างสรรค์ศิลปะและเทคโนโลยีในขณะที่อารยธรรมคาราวซูเปกำลังเสื่อมถอยลงอีกหนึ่งอารยธรรมก็เติบโตขึ้นในแถบเทือกเขาแอนดีสตอนเหนือของเปรูนั่นคืออารยธรรมชาวินซึ่งรุ่งเรืองอยู่ในช่วง 250-900 ปีก่อนคริสตกาลชาวชาวินได้สร้างวิหารชาวินเดอร์วันตาอันยิ่งใหญ่ที่แสดงให้เห็นถึงความเข้าใจอันลึกซึ้งในด้านวิศวกรรมและสถาปัตยกรรมความน่าทึ่งของวิหารชาวินเดอร์วันตาไม่ได้อยู่เพียงแค่เรื่องของขนาดเท่านั้นแต่ยังรวมถึงระบบระบายน้ำใต้ดินที่ซับซ้อนซึ่งออกแบบให้เกิดเสียงคล้ายกับเสียงเสือจากัวเมื่อน้ำไหลผ่านโดยเชื่อกันว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมทางศาสนาการผสมผสานระหว่างหลักการทางวิศวกรรมและความเชื่อเช่นนี้แสดงให้เห็นถึงความชาญฉลาดและความคิดสร้างสรรค์ของชาวชาวินนอกจากความก้าวหน้าทางสถาปัตยกรรมแล้วชาวชาวินยังมีความเชี่ยวชาญในด้านโลหะวิทยาสามารถผลิตเครื่องประดับทองคำที่ประณีตงดงามศิลปะของชาวชาวินยังมีอิทธิพลอย่างมากต่อวัฒนธรรมอื่นๆในแถบเทือกเขาแอนดีสและได้วางรากฐานสำคัญให้กับศิลปะของอเมริกาใต้ในยุคต่อมา 3. ปาราคัสผู้ทอผ้าแห่งประวัติศาสตร์เมื่อก้าวเข้าสู่ยุคเหล็กในอเมริกาใต้เราได้พบกับอารยธรรมปาราคัสซึ่งรุ่งเรืองระหว่าง 100-800 ปีก่อนคริสตกาลในบริเวณที่เป็นภูมิภาคอิกาของประเทศเปรูในปัจจุบันคำว่าปาราคัสมาจากคำในภาษาเกชัวที่แปลว่าทรายตกเหมือนฝนสะท้อนให้เห็นถึงสภาพแวดล้อมอันท้าทายที่ผู้คนในยุคนั้นต้องเผชิญสิ่งที่ทำให้อารยธรรมปาราคัสโดดเด่นคืองานศิลปะสิ่งทอที่มีความประณีตงดงามอย่างมากผ้าทอของชาวปาราคัสถือเป็นหนึ่งในงานศิลปะสิ่งทอที่ดีที่สุดของอเมริกาโบราณโดยสีสันและลวดลายที่ซับซ้อนความน่าทึ่งอีกประการหนึ่งคือสีของผ้าทอเหล่านี้ยังคงสดใสแม้จะผ่านมากว่า 2,000 ปีแล้วนอกจากความเชี่ยวชาญด้านสิ่งทอชาวปาราคัสยังมีความรู้ทางการแพทย์ที่ก้าวหน้าโดยเฉพาะการผ่าตัดกะโหลกศีรษะหรือที่เรียกกันว่าการเจาะกะโหลกซึ่งมีอัตราการรอดชีวิตสูงถึง 40% นอกจากนี้พวกเขายังนิยมดัดแปลงรูปทรงกะโหลกศีรษะของทารกให้ยาวรีซึ่งอาจเป็นสัญลักษณ์แสดงสถานะทางสังคมหรือมีความหมายทางพิธีกรรมอีกด้วย 4. นัสกาผู้สร้างภาพวาดบนผืนทรายอารยธรรมนัสการุ่งเรืองระหว่าง 100 ปีก่อนคริสต์ศักราชจนถึงศตวรรษที่ 8 ในบริเวณชายฝั่งตอนใต้ของประเทศเปรูชาวนัสกาได้สร้างสรรค์สิ่งมหัศจรรย์ที่ยังคงเป็นปริศนาถึงปัจจุบันนั่นคือเส้นนัสกาภาพวาดขนาดใหญ่บนพื้นทะเลทรายครอบคลุมพื้นที่กว่า 190 ตารางไมล์หรือกว่า 490 ตารางกิโลเมตรประกอบด้วยเส้นตรงรูปทรงเรขาคณิตและภาพสัตว์ต่างๆที่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนจากมุมสูงภาพวาดที่ใหญ่ที่สุดคือรูปนกฮัมมิงเบิร์ดมีความยาวประมาณ300 เมตร
ความน่าทึ่งอยู่ที่ชาวนัสกาสามารถสร้างภาพขนาดใหญ่เหล่านี้ได้โดยไม่มีเทคโนโลยีการบินหรือจากการมองจากมุมสูงนอกจากเส้นนัสกาชาวนัสกายังมีความเชี่ยวชาญในด้านเครื่องปั้นดินเผาโดยสามารถใช้สีในการตกแต่งได้มากถึง15สีซึ่งมากที่สุดในบรรดาอารยธรรมโบราณในทวีปอเมริกา 5. โมเชผู้สร้างสรรค์งานศิลป์อันวิจิตรอีกอารยธรรมหนึ่งที่เติบโตบริเวณชายฝั่งตอนเหนือของเปรูนั่นคืออารยธรรมโมเชซึ่งรุ่งเรืองระหว่างปีค.ศ. 100 ถึง 800 โมเชเป็นที่รู้จักจากงานศิลปะที่มีเอกลักษณ์โดยเฉพาะเครื่องปั้นดินเผาที่มีลวดลายวิจิตรบรรจงสิ่งที่โดดเด่นที่สุดของโมเชคือเครื่องปั้นดินเผาที่แสดงใบหน้าของบุคคลได้อย่างสมจริงมีรายละเอียดที่ชัดเจนนอกจากนี้โมเชยังมีความเชี่ยวชาญในการทำเครื่องประดับโลหะโดยใช้เทคนิคการชุบโลหะด้วยไฟฟ้าเคมีซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ก้าวหน้ามากในสมัยนั้นชาวโมเชสร้างพีระมิดอิฐดินเผาที่ใหญ่ที่สุดในทวีปอเมริกาชื่อว่าฮัวกาเดลโซโดยใช้อิฐมากกว่า140ล้านก้อนแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการระดมแรงงานและทรัพยากรจำนวนมหาศาลอย่างไรก็ตามอารยธรรมโมเชเสื่อมสลายลงโดยอาจมีสาเหตุจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอย่างรุนแรงเช่นภัยแล้งและน้ำท่วมจากปรากฏการณ์เอลนีโญ 6. ทิวานากูอาณาจักรบนยอดเขาในขณะที่อารยธรรมชายฝั่งกำลังเติบโตอารยธรรมติวานากูก่อตัวขึ้นบนที่ราบสูงของเทือกเขาแอนดิสรุ่งเรืองระหว่างปีค.ศ. 500 ถึง 1000 โดยมีศูนย์กลางอยู่ที่บริเวณทะเลสาบติติกากาในพื้นที่ของประเทศโบลิเวียและเปรูในปัจจุบันความน่าทึ่งของติวานากูอยู่ที่การสร้างเมืองขนาดใหญ่บนพื้นที่สูงกว่า 3,800 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลทำให้เป็นหนึ่งในเมืองที่อยู่สูงที่สุดในโลกโบราณแม้จะต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่หนาวเย็นและอากาศเบาบางแต่ชาวติวานากูก็สามารถพัฒนาเทคนิคการเกษตรที่เรียกว่าสุกากุลูหรือการทำนาบนที่ราบสูงแบบยกพื้นซึ่งช่วยให้สามารถปลูกพืชได้ในสภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้ออำนวยสิ่งก่อสร้างที่โดดเด่นที่สุดของติวานากูคือประตูแห่งดวงอาทิตย์ซึ่งสร้างจากหินก้อนเดียวขนาดใหญ่และมีการแกะสลักอย่างวิจิตรนักดาราศาสตร์เชื่อว่าภาพแกะสลักบนประตูแห่งดวงอาทิตย์อาจเป็นปฏิทินดาราศาสตร์โบราณที่ซับซ้อนนอกจากนี้ชาวติวานากูยังมีความเชี่ยวชาญในการสร้างสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่ด้วยหินที่มีน้ำหนักมากกว่า100ตันโดยขนย้ายหินเหล่านี้มาจากระยะทางไกลถึง15กิโลเมตรซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสามารถทางวิศวกรรมได้เป็นอย่างดี 7. วารีจักรวรรดิแห่งภูเขาอีกหนึ่งอาณาจักรที่ขยายอิทธิพลในแถบเทือกเขาแอนดิสตอนกลางนั่นคืออารยธรรมวารีซึ่งรุ่งเรืองระหว่างปีค.ศ. 600 ถึง 1000 โดยมีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองฮัวริใกล้กับเมืองอายากุโชของเปรูในปัจจุบันวารีสร้างจักรวรรดิที่ครอบคลุมพื้นที่กว้างใหญ่ถึง 300,000 ตารางกิโลเมตรโดยใช้ยุทธศาสตร์การขยายอาณาเขตที่ผสมผสานระหว่างการค้านวัตกรรมทางเทคโนโลยีและการตั้งอาณานิคมมีการสร้างเครือข่ายถนนที่เชื่อมต่อศูนย์กลางการบริหารต่างๆเข้าด้วยกันและนำเทคนิคการเกษตรแบบขั้นบันไดมาใช้ในหลายพื้นที่ซึ่งช่วยให้ผลผลิตทางการเกษตรเพิ่มขึ้นความน่าสนใจอีกประการหนึ่งของวารีคือการผลิตเบียร์จากข้าวโพดและผลไม้มูลเล่ซึ่งมีความสำคัญทั้งในแง่พิธีกรรมและการเมืองนอกจากนี้วารียังมีเครือข่ายการค้าระยะไกลเพื่อนำเข้าสารเสพติดโบราณที่มีฤทธิ์ต่อประสาทอย่างวิลคาซึ่งนำไปใช้ผสมในเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สำหรับพิธีกรรม 8. อินคาจักรวรรดิสุดท้ายแห่งอเมริกาโบราณอาณาจักรอินคาเป็นจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในทวีปอเมริกาก่อนการมาถึงของชาวยุโรปอินคาเริ่มขยายอำนาจในช่วงต้นศตวรรษที่ 15 และเติบโตอย่างรวดเร็วจนกลายเป็นจักรวรรดิขนาดใหญ่ที่ครอบคลุมพื้นที่ตั้งแต่เอกวาดอร์ทางตอนเหนือไปจนถึงชิลีทางตอนใต้ความสำเร็จที่โดดเด่นที่สุดของอินคาคือการสร้างระบบถนนที่เรียกว่ากาปักยันซึ่งมีความยาวกว่า 39,000 กิโลเมตรเชื่อมต่อทั่วทั้งจักรวรรดิถนนเหล่านี้ช่วยให้การติดต่อสื่อสารการค้าและการเคลื่อนย้ายกองทัพเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพในปัจจุบันองค์การยูเนสโกได้ขึ้นทะเบียนเส้นทางกาปักยันเป็นมรดกโลกและกำลังมีโครงการอนุรักษ์และพัฒนาให้เป็นเส้นทางการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอินคามีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและสถาปัตยกรรมอย่างน่าทึ่งโดยเฉพาะการสร้างเมืองมาชูปิกชูบนยอดเขาสูงซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเข้าใจอันลึกซึ้งในด้านวิศวกรรมและดาราศาสตร์
นอกจากนี้อินคายังใช้ระบบบันทึกข้อมูลกีปูที่ส่งต่อมาจากอารยธรรมคาราวซูเปใช้เชือกผูกเป็นปมเพื่อเก็บข้อมูลตัวเลขและประวัติศาสตร์อย่างไรก็ตามจักรวรรดิอินคาต้องล่มสลายลงอย่างรวดเร็วหลังจากการมาถึงของนักรบสเปนภายใต้การนำของฟรานซิสโกปิซาโรในปี 1532